9 ปีเต็มที่ทหารมีอำนาจและไม่สามารถมีเรือดำน้ำได้มันบอกอะไรเยอะไหมครับมันบอกว่าเรือดำน้ำเป็นของที่ไม่จำเป็นใช่ไหมครับถ้าคุณเป็นทหารรัฐบาลทหารทั้งตอนที่ยึดอำนาจและตอนที่มาจากการเลือกตั้งนะครับคุณมีอำนาจเยอะขนาดนั้นแล้วงบประมาณมันก็เพิ่มขึ้นคุณก็สั่งได้อะถ้าจะเอาอะถ้ามันจำเป็นจริงๆอะต้องใช้ใช่ไหมของไม่ต้องใช้มันต้องมีแต่ว่ายืดได้ดีเลย์ได้ใช้เครื่องของใครก็ได้แปลว่าอะไรแปลว่ามันของฟุ่มเฟือยมากๆเลยคือคุณแบบมีก็ได้ไม่มีก็ได้